เป็นโอกาสอันดีของอาตมาครับที่จะได้มาเทศให้ญาติโยมฟังซึ่งเป็นครั้งแรกของอาตมาเลยที่จะได้เทศให้ญาติโยมฟังก็บอกกันเลยว่าตื่นเต้นมากโยมก็ไม่ต้องเก่งนะสบายๆเพราะไม่งั้นอาตมาก็เก่งแทนก็ถ้าอาตมาได้ประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเรื่องอะไรแล้วกันก็โยมเคยคิดไหมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานั้นน่ะคืออะไรคนบางคนก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานั้นน่ะก็คือปัจจัยสี่เรามีแค่ปัจจัยสี่ชีวิตเราก็พอแล้วแต่บางคนก็บอกว่ามันไม่พอหรอกปัจจัยสี่เหล่านั้นน่ะต้องดีด้วยเราต้องมีบ้านดีเราต้องมีอาหารที่ดีต้องมียารักษาโรคที่ดีต้องมีเครื่องแต่งกายที่ดีต้องรู้อะไรอย่างนี้หรือบางคนก็บอกว่าสมัยนี้โลกมันกว้างแล้วนะมีแค่ปัจจัยสี่มันไม่พอหรอกเราต้องมีรถด้วยหรือไม่ก็สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นด้วยเพื่อทำให้เราอยู่ได้อย่างสะดวกหรือบางคนก็บอกว่าสิ่งวัตถุเหล่านี้มันยังไม่พอหรอกนะมันต้องมีปัจจัยภายนอกอย่างอื่นด้วยเช่นเราต้องมีเพื่อนที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีฐานะการงานที่มั่นคงนั่นแหละถึงจะเรียกได้ว่าเรามีสิ่งสำคัญต่างๆในชีวิตของเราแล้วแต่อาตมาจะบอกว่าโลกเราสมัยนี้ค่อนข้างจะเป็นวัตถุนิยมกันมากหรือว่าจะสนใจกันแค่ปัจจัยภายนอกกันมากซึ่งก็คือเห็นว่าต้องมีปัจจัยภายนอกที่ดีก่อนชีวิตเราถึงจะดีแต่คนเรามักมองข้ามสิ่งหนึ่งไปซึ่งสิ่งนี้อาตมามองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเลยนะนั่นก็คือปัจจัยภายในของเราหรือก็คือจิตใจของเรานั่นเองโยมลองคิดดูนะถ้าวันไหนโยมมีความสุขไม่ว่าโยมจะไปอยู่ในสภาวะไหนสภาพไหนโยมจะขาดแคลนอะไรมากแค่ไหนแต่ถ้าตัวโยมเป็นสุขใจเรามันก็เป็นสุขแต่ถ้าตัวเราใจเรามันเป็นทุกข์วันนี้เราโดนด่าเราโดนนู่นโดนนี่เจอสิ่งที่ไม่ดีมาถึงแม้ว่าเราจะมีมากแค่ไหนตัวเราก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดีเพราะฉะนั้นโยมก็เริ่มมองเห็นแล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆคือจิตใจภายในของเราเพราะฉะนั้นเราควรจะปฏิบัติต่อมันอย่างไรล่ะคนบางคนก็บอกว่าเราก็ตามใจมันสิเมื่อไหร่ที่เราทุกข์เราก็แค่ไปหาอะไรมาก็ได้ที่มันทำให้เราสบายใจขึ้นเช่นวันนี้ขับรถติดโอ้ยเป็นทุกข์จังเลยขับรถติดเซ็งก็ไปเปิดเพลงฟังบ้างหรือไม่วันนี้เราอยู่บ้านเบื่อเราเป็นทุกข์เราก็ออกไปช้อปปิ้งบ้างออกไปดูหนังบ้างซึ่งมันก็ดีนะที่เราสามารถหาสิ่งที่มาทำให้เราคลายทุกข์ได้แต่อาตมาอยากจะบอกว่าถ้าเราเอาแต่ตามใจเราอย่างเงี้ยแต่เราไม่พัฒนาจิตใจของเราไปด้วยเราก็จะเป็นทุกข์อย่างนี้ไปเรื่อยๆก็คือเราไม่รู้จักที่จะมองทุกข์แบบเรานั้นให้เราเป็นคนสุขง่ายและทุกข์ยากขึ้นอย่างเงี้ยมันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะโยมเช่นวันนี้เราเจอทุกข์มาเราก็แค่ไปหาอะไรที่มันสนองที่ทำให้เรารู้สึกสุขขึ้นจากนั้นพอเรากลับไปเจอทุกข์นั้นอีกเราก็ไม่เรียนรู้มันเราก็ทุกข์เหมือนเดิมทุกข์อยู่อย่างนั้นเราก็ต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้รู้จักที่จะพัฒนาจิตใจของเราให้เป็นคนที่ทุกข์ยากขึ้นพอเจอสิ่งเหล่านั้นเราก็ทุกข์น้อยลงเรื่อยๆจนสุดท้ายเราอาจจะไม่ทุกข์กับมันเลยก็ได้ถ้าเราทำได้อย่างนั้นแล้วก็คือมันจะดีมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาตมาอยากจะบอกก็คือเราต้องพัฒนาจิตใจของเราด้วยไม่ใช่เพียงแค่ตามใจเราไปทีนี้พัฒนาจิตใจพัฒนาอย่างไรสิ่งแรกที่อาตมาอยากจะให้เรารู้จักพัฒนาเลยก็คือเราต้องรู้จักพอในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่หรือก็คือการสันโดษนั่นแหละทำไมเราต้องรู้จักพอเพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักพอเราก็จะต้องการสิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้เพิ่มเรื่อยๆและถ้าเราต้องการแล้วเราไม่ได้มันมาแน่นอนว่าเราก็เป็นทุกข์ใช่ไหมโยมเพราะฉะนั้นความต้องการนี่แหละมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดทุกข์แต่บางคนก็บอกว่าถ้าเราต้องการเราแค่ไปหามันมาสิเดี๋ยวเราก็สุขแล้วจริงไหม
แต่อาตมาจะบอกว่าความต้องการของเรานั้นอ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกนะโยมถ้าตัวเรายังมีกิเลสอยู่โยมลองคิดดูนะวันนี้สมมติ iPhone 4 ออกอย่างเงี้ยโยมก็อยากได้โยมก็แค่ไปตอบสนองไปหาเงินซื้อมันมาใช่ไหมก็ตอนแรกโยมอาจจะรู้สึกสนใจที่แบบเราได้ iPhone 4 มาแล้วแต่พอเวลาผ่านไปแป๊บเดียว iPhone 5 ก็ออกมาแล้วทีนี้โยมก็จะรู้สึกว่ามีของใหม่ออกมาดีกว่าโอเคกว่าโยมก็จะอยากได้มันใหม่เนี่ยโยมก็จะเห็นว่าความต้องการของเรานั้นน่ะมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกถ้าเราไม่รู้จักคำว่าพอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเริ่มดูแล้วว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้มันพอที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตไปได้อย่างปกติสุขหรือยังอาตมาว่าการที่มีแค่ปัจจัยสี่มันก็เพียงพอแล้วเช่นอย่างชีวิตอาตมาที่อาตมาอยู่ตอนนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังก็คือตอนแรกที่เข้ามาอย่างเงี้ยก็คือขาดทุกอย่างเลยไม่มีทั้งโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลยก็คือเตียงก็แข็งมีแค่พัดลมไม่มีแอร์อาตมาก็รู้สึกว่ามันจะอยู่ได้ยังไงวะชีวิตเรามีอยู่แค่เนี้ยเราเคยมีทั้งมือถือแอร์เย็นๆเตียงนุ่มๆแต่พออยู่ๆไปพอเราไม่ได้คิดอะไรอาตมาก็ตระหนักได้ว่ามันเรามีแค่เนี้ยเราก็สามารถอยู่ได้แล้วนะทำไมเราต้องไปไขว่คว้าให้มีเท่ากับคนอื่นให้มีเยอะเท่ากับคนอื่นให้มีดีเท่ากับคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นอาตมาก็อยากจะฝากอันนี้ไว้ด้วยก็คือให้เรารู้จักพออย่างที่สองก็คือให้เรารู้จักปล่อยวางก็คือไม่เอาใจของเราเนี้ยเข้าไปยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะว่าทุกสิ่งเนี้ยเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์โยมอาจจะสงสัยมันเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ได้ยังไงอาตมาก็จะอยากจะยกตัวอย่างเหมือนเดิมก็คือเรามีมือถืออยู่เครื่องนึงนะแต่มือถือเครื่องนี้สมมติว่าเป็นของคนอื่นแล้ววันหนึ่งมือถือเครื่องนั้นกลับถูกขโมยไปโยมจะรู้สึกยังไงโยมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ถูกอะไรขนาดนั้นอาจจะสงสารเขาหน่อยว่าเขาไม่น่าโชคไม่ดีขนาดนี้เลยแต่ในทางกลับกันถ้าอาตมาบอกว่ามือถือเครื่องนั้นมันเป็นของเราแล้วเกิดเหตุการณ์เดียวกันขึ้นโยมจะรู้สึกยังไงก็แน่นอนว่าโยมก็ต้องรู้สึกว่ามันเป็นของเราเราอุตส่าห์หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรามันกลับมาหายไปโยมก็จะรู้สึกทุกข์มากอาจจะกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเลยก็เป็นได้เนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยเอาใจของเราเข้าไปยึดติดกับวัตถุเหล่านี้มากเกินไปหรืออาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ด้วยเช่นอารมณ์ความสุขอย่างเนี้ยซึ่งพอเรามีความสุขปั๊บโยมก็จะมีความสุขแล้วมันจะไม่มีความทุกข์ได้ยังไงแต่โยมลองคิดดูนะว่าถ้าสมมุติเราเอาใจของเราเข้าไปยึดติดกับความสุขนั้นเราอยากมีความสุขนั้นอยู่เรื่อยๆแต่พอเวลาผ่านไปสิ่งเหล่านี้มันไม่แน่นอนใช่ไหมโยมพอเวลาผ่านไปความสุขเหล่านี้ก็หายไปใช่ไหมใจที่เรายึดติดอยากให้มีความสุขนั้นพอเราอยากได้อยากมีแต่มันไม่มีเราก็จะเป็นทุกข์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละอาจารย์ถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ถ้าเราเอาใจของเราเข้าไปยึดเราก็จะเป็นทุกข์กับมันเพราะฉะนั้นอาตมาก็อยากให้เรารู้จักที่จะปล่อยวางเราจะปล่อยวางได้อย่างไรล่ะอย่างแรกสิ่งที่จะทำให้เรารู้ตัวตลอดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรามีความรู้สึกอะไรอยู่สิ่งนั้นก็คือสติคือสิ่งที่คอยควบคุมการรับรู้ของเราอยู่ตลอดเวลาก็คือควบคุมจิตของเรานั่นแหละเช่นเรามีความสุขอย่างเนี้ยคราวนี้ถ้าเรามีสติเราก็จะสามารถรับรู้ได้ว่าตอนนี้เรามีความสุขอยู่นะแต่ถ้าเราไม่มีสติตัวเราจิตของเราก็จะเข้าไปหลงไหลหรือเข้าไปยึดติดกับความสุขนั้นมากนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีสติซึ่งสติเนี้ยมันโยมอาจจะคิดว่าเราไม่ค่อยมีโอกาสมาวัดเลยเราจะไปฝึกสตินั่งสมาธิอย่างนี้ได้ยังไงอาตมาก็อยากจะบอกว่าสติมันสามารถฝึกได้ทุกที่นะโยมไม่ว่าโยมจะทำกิจวัตรประจำวันอะไรอยู่กินข้าวขับรถเดินอยู่ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถฝึกสติได้ก็คือให้เรารับรู้ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เช่นตอนนี้เรากำลังเคี้ยวข้าวอยู่ตอนนี้เรากำลังขับรถอยู่นะนั่นแหละก็คือเป็นการฝึกสติเหมือนกันพอเรามีสติแล้วให้เราเอาปัญญาเข้าไปจับด้วยนะไม่ใช่แบบพอเรารู้ว่ามีความสุขแล้วมีสติรับรู้ว่าเรามีความสุขอยู่นะแต่ตอนนี้เราก็ไม่มีปัญญาเราก็มีความสุขแล้วยังไงเราก็แค่ปล่อยตัวเราไปตามความสุขนั้นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีปัญญาด้วยก็คือคิดว่า
สิ่งเหล่านี้มันไม่จีรังยั่งยืนทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโยมก็น่าจะเคยได้ยินกันบ่อยๆคำนี้ก็คือทุกอย่างมันไม่แน่นอนไม่มีอะไรที่เป็นของเราแม้กระทั่งร่างกายของเราก็ไม่ใช่ของเราทำไมถึงคิดว่าร่างกายของเราไม่ใช่ของเราก็เพราะว่าถ้าโยมลองเป็นตัวนะสมมติโยมนั่งอยู่อย่างเงี้ยนั่งอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆชั่วโมงหนึ่งอะโยมก็จะรู้สึกปวดขาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราสามารถบังคับได้ไหมว่าอย่าปวดขานะร่างกายเราก็ไม่สามารถบังคับมันได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นร่างกายของเราก็ร่างกายนั่นแหละก็ไม่ใช่ของเราเช่นกันเพราะฉะนั้นฝึกสติแล้วก็ต้องมีปัญญาด้วยหรือบางทีเราอาจจะหาอุบายมาช่วยเราก็ได้เช่นพอเราจะมีสติรับรู้แล้วสมมติเราเจอสาวสวยหนุ่มหล่อเดินเข้ามาเรามีสติรับรู้แล้วเรากำลังเริ่มจะลงไหลเขาแล้วนะแต่คือเรามีสติรับรู้อยู่เราก็จะอาจจะเอาอุบายเข้าไปจับว่าคนเรานั้นพอผ่านไป10 ปี 20 ปีสังขารคนเรานั้นมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวเขาก็แก่เดี๋ยวเขาก็โรยลาลงซึ่งถ้าเราเอาอุบายเหล่านี้เข้าไปจับได้แล้วใจของเราก็จะเริ่มคลายออกมาไม่เริ่มเอาเข้าไปยึดติดกับความงามของคนเหล่านั้นนั่นแหละก็คือสิ่งที่อาตมาอยากจะให้เราฝึกเพราะฉะนั้น2 สิ่งนี้ก็คือความพอเพียงแล้วก็การปล่อยวางใจของเราถ้าเราสามารถทำได้อาตมาเชื่อว่าไม่ว่าเราไปอยู่ที่ไหนเราจะตกทุกข์ได้ยากมากแค่ไหนอยู่ในสภาพไหนอยู่ในสภาวะไหนเราก็สามารถวางใจเป็นกลางมีสุขกับมันได้ก็เนี่ยแหละก็คือสิ่งที่อาตมาอยากจะกล่าวให้กับโยมฟังก็อาตมาวันนี้ก็ได้ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับก็หวังว่าสิ่งที่อาตมาได้เทศได้โยมฟังไปก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยโยมสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็ขออนุโมทนาเจริญพรอีกทีนะครับที่วันนี้โยมได้มาร่วมกันทำบุญก็ขอให้ผลบุญนี้ทำให้โยมมีจิตใจที่ผ่องใสเบิกบานมีจิตใจที่เป็นกุศลแล้วพอทำอย่างนี้ก็ทำให้กุศลเหล่านี้ทำให้โยมทำดีไปเรื่อยๆไม่ว่านึกถึงเมื่อไหร่ก็ขอให้มีความเบิกบานใจต่อไปก็ขอเชิญกรวดน้ำรับพรครับ